น้องๆทุกคนเลยไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันไปกำหนดอนาคตจังหวัดสมุทรปราการด้วยตัวของทุกคนเองผมอยากถามทุกคนว่าสมุทรปราการที่ทุกคนอยากเห็นเป็นแบบไหนสมุทรปราการที่พวกเราคณะก้าวหน้าอยากเห็นคือสมุทรปราการสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราอยากเห็นสมุทรปราการที่ลูกหลานของเราได้เข้าถึงระบบการศึกษาที่มีคุณภาพเราอยากเห็นสมุทรปราการที่มีการคมนาคมสาธารณะมีรถเมล์ที่สะดวกสบายมีรถเมล์ที่ใช้ไฟฟ้าลดมลพิษทางอากาศทำให้คนเดินทางไปในสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ราชการได้โดยไม่ต้องใช้รถส่วนตัวลดรถติดบนถนนลดอุบัติเหตุบนถนนเราอยากเห็นจังหวัดสมุทรปราการที่มีการดูแลแม่น้ำลำคลองเราอยากเห็นจังหวัดสมุทรปราการที่โปร่งใสตรวจสอบได้เราอยากเห็นจังหวัดสมุทรปราการที่ปราศจากอิทธิพลเราอยากเห็นจังหวัดสมุทรปราการที่ไม่ใช่สมบัติของตระกูลใดตระกูลหนึ่งแต่เป็นของคนสมุทรปราการทุกคนถ้าทุกคนอยากเห็นสมุทรปราการอย่างนี้อยากเห็นสมุทรปราการอย่างพวกเรานี่คือโค้งสุดท้ายแล้วช่วยพวกเราลงทุนหน่อย